สวัสดีครับอาจารย์ PMI Academy Pro นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับก็จะว่ากันด้วยเรื่อง Project Management Process นะครับถ้าใครเข้ามาดูช่องอาจารย์ A Channel ในครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ติ๊กที่กระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะเข้าใจในเรื่องของ Project Management Process มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญจริงๆเลยนะครับโดยที่ตัว Project Management Process เนี่ยนะครับเขาเรียกว่ากระบวนการจัดการโครงการนั่นเองซึ่งในบทที่แล้วนะ EP ที่ 03 เนี่ยนะครับเราก็ได้เรียนรู้เรื่องของ Project Life Cycle ก็คือวัฏจักรวงจรชีวิตของโครงการโดยการที่มันจะเป็นการจัดการเป็นซีรีส์ในลักษณะของตัว Project Managementที่เรารู้จักกันในเรื่องของ Project Management Process ถ้ายังจำกันได้นะครับมันก็จะเขาเรียกว่า Project Life Cycle ของ Management ซึ่งมันจะมี Initiating Planning Executing Monitoring and Control จนถึง Closing นั่นแหละเนี่ยเขาเรียกว่า Project Management Process ซึ่งไอตัวทุกๆ Project Management Process เนี่ยมันสามารถที่จะผลิต Output ออกมาได้1หรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะต้องใช้ Input ที่เหมาะสมจากเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้างจริงๆภาษาเราเขาเรียกว่า ITTO I คือ Input TT คือ Tool และเทคนิค O คือ Output ซึ่งไอตัว Output เนี่ยสามารถที่จะเป็นลักษณะของชิ้นงานหรือ Deliverable หรือ Outcome ก็ได้คือผลลัพธ์ออกมานะครับมันเป็นเอกสารอะไรต่างๆนะครับซึ่งไอตัว Output หรือผลลัพธ์ที่จบในแต่ละ process เนี่ยนะครับ result ของตัว project เนี่ยมันก็สามารถเป็นตัว input ใน process ถัดไปนะครับดังนั้นเวลาเราจะ apply ตัว project management process เนี่ยเราสามารถที่จะ apply เห็นไหม across industry ก็คือว่าเราสามารถจัดการนำไปใช้ในโลกอุตสาหกรรมทั่วๆไปนะครับแต่จริงๆในลักษณะของ process พวกนี้ที่เป็นค่อนข้างที่จะเป็น fix หน่อยคล้ายๆ waterfall เนี่ยก็เหมาะสำหรับ predictive พวก construction หรือ scope ค่อนข้าง free ก็ถ้าดูจากตัวอย่างในรูป 1.6 มันก็คือจะโชว์ตัวอย่างของ input tool และเทคนิคและ output ที่เกี่ยวข้องในแต่ละ process ยกตัวอย่างเช่นนะครับเห็นไหม input ก็คือว่าinput H input J พวกนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขาเรียกว่า deliverable คือเอกสารหรืออะไรก็ได้ที่เป็นตัว input แล้วเราก็จะใช้ tool และเทคนิคเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยอาจจะเป็นเทคนิค A เครื่องไม้เครื่องมือ C แล้วเราก็จะได้ output ออกมาเป็น project output A หรือ B อันนี้ก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่า typical เลยนะฮะจำไว้ตัวนี้จะเจอกันเยอะมากนะถ้าสมมุติใน edition 6 ก็จะ49 process ในแต่ละ process มันก็จะประกอบไปด้วย ITTO อย่างนี้นะครับเรามาดูตัวอย่างกันที่จะเห็นภาพกันดีกว่าสำหรับตัวอย่างของ project management processมันจะมีชื่อ process หนึ่งเขาเรียกว่า define scope เห็นไหม define scope เนี่ยมักจะขึ้นต้นด้วย verb ซึ่งตัวนี้คือสำคัญมากชื่อมันจะเขียนว่า define scope ก็คือว่าการให้คำนิยามเกี่ยวข้องกับ scope of work คืออะไรมักจะขึ้นต้นด้วย verb นะครับจำไว้เลยนะครับในทั้งหมดเนี่ย49 process ตัว process ย่อยจะขึ้นต้นด้วย verb เรามาดูนะครับอย่างที่เราเรียนไปหน้าที่แล้วนะฮะสไลด์ที่แล้วเนี่ยในเรื่องของ I นะ input T คือ tool เทคนิคแล้วก็ output นะฮะเขาเรียกว่า ITTO อย่างตัวเนี้ย I นะครับในความหมายมันก็คือว่ามันคือ raw material ก็คือเป็นเขาเรียกวัตถุดิบเพื่อที่จะใช้ในกระบวนการผลิตเพื่อให้ได้ output ออกมาอย่างตัวเนี้ยนะครับ input ของมันก็คือ scope management plan นะครับถ้าเราในเรียนในรายละเอียดเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังก็คือว่า scope management plan คือเป็นลักษณะ how to do it เวลาเราจะจัดการเรื่อง scope เนี่ยเราทำยังไงมันเหมือนเป็น procedure อย่างหนึ่งเป็นกระบวนการในการทำเรื่อง scope และการที่คุณจะทำตัว define scope ให้มีความละเอียดขึ้นเนี่ยคุณจะต้องไปเก็บ requirement documentation ก็คือว่าต้องไปเก็บ requirement ความต้องการจากลูกค้าแล้วทำเป็นเอกสารเห็นไหมนี่คือวัตถุดิบนะครับแล้วก็ต้องการ project charter ก็คือว่าเป็นหนังสือที่เป็น internal agreement ระหว่างทีมเนี่ยมันมีสโคปอะไรบ้างเพื่อเอามาเป็นตัว input แล้วก็ OPA ก็คือเดี๋ยวเราได้เรียนรู้ต่อไปคือเรียก organization process asset ก็คือเป็น asset ขององค์กรที่มีอยู่ยกตัวอย่างเช่น procedure เดิมในเรื่องของ scope management plan ก็เอามาใช้มาปรับใช้เห็นไหม raw material คือการ input ส่วน tool และเทคนิคเนี่ยก็คือเขาเรียก transformation คือการแปลงร่างเนี่ยคือการ transform จากไอตัว raw material ใช้วิธีการยังไง action ยังไงเพื่อที่จะได้ออกมาเป็น output ดังนั้นมาดูซิ tool และเทคนิคคืออะไรเห็นไหมมันอาจจะมีเทคนิคเขาเรียกว่า alternative generation ก็คือว่าเราจะต้อง generate ทางเลือกก่อนว่าเวลาเราจะทำสโคปมันมีหลากหลายเพื่อที่จะทำให้ลดคอสลดเวลาอะไรเงี้ยมันจะต้องมีทางเลือกในการเลือกหรือแม้กระทั่ง product analysis ก็คือว่าเรากำลังจะผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งบ้านเรากำลังจะผลิตโรงแบตเตอรี่โรงงานต่างๆเนี่ยเราก็ต้องเอา product ตัวนี้มาวิเคราะห์ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยมันเป็นดีเทลเป็น breakdown ของ product แล้วก็ expert judgment ก็คือถามผู้รู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการทำสโคปหรือไม่ก็ทำเป็น workshop ไอ้เครื่องมือพวกนี้มันจะเป็น tool ก็อาจจะเป็น workshop เห็นไหมหรือเทคนิค
workshop แล้วแต่นะครับอันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นการ transformation วิธีการหรือ action แล้ว output ส่วนใหญ่มันต้องเป็นเอกสารเป็น product เป็นงานนะฮะเป็นงานที่จับต้องได้ส่วนใหญ่ output เนี่ยก็จะเป็นพวกคำนาวจับต้องได้หรือเป็นลักษณะบริการหรือผลออกมาพอเรา define scope โดยใช้ raw material หรือ input พวกนี้และใช้เทคนิคพวกนี้ output ออกมาก็คือ project scope statement ก็คือคำอธิบายในเรื่องของ scope ทั้งหมดและเอกสารต่างๆพวกนี้อาจจะมีการอัปเดตอันนี้เขาเรียกจะเป็นตัวอย่างย่อยของตัว ITTO ในชื่อ define scope แล้วไอ้ตัว define scope เนี่ยมันจะอยู่ใน planning process เนี่ยมันตัวไฮไลท์สีฟ้าเพราะว่าปกติถ้าเราเรียนรู้เรื่อง project management life cycle มันจะมี initiating planning executing monitor and controlling และ closing initiating พวกนี้แต่ตัวเนี้ยมันจะบอกว่าอยู่ในช่วง planning นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวคีย์หลักๆเลยนะฮะจำไว้ให้ดีเลยนะครับ ITTO จะเจอทุก49 process เลยนะครับเรามาดูกันซิว่าไอตัว Project Management Process Group นะครับที่อาจารย์อธิบายในเรื่องของ ITTO ต่างๆไปแล้วนะครับตัวนี้ถือว่าจะเป็นลักษณะของกระดูกสันหลังเลยนะครับของในการ PMBOK Edition 6 หรือเป็นพวกเวลาจะ manage โครงการแบบ Predictive หรือเป็น Process ถ้าเราดูนะครับตัวนี้ในหัวข้อเนี่ยมันจะเขียนว่า Project Management Processถูกไหมครับตัวนี้ก็คือทั้งหมดเลยเวลาคุณจะใช้ในการ manage process เนี่ยมันคืออะไรบ้างซึ่งไอตัว project management process group เขาจะแบ่งเป็นกลุ่มโดยกลุ่มหรือ project life cycle ของ project management เห็นไหมฮะมันมี5 process group ก็คือ initiating process group planning process group executing process group monitoring and control group closing process group นะครับอันนี้คือเรียกว่า process group แล้วตัวคอลัมน์ตัวซ้ายสุดเนี่ยเขาเรียกว่า knowledge area ก็คือองค์ความรู้นั่นเองซึ่งจะประกอบไปด้วย10องค์ความรู้ว่าตั้งแต่ project instigation management นะครับทำไมต้องขึ้นต้นด้วยเลข4เพราะว่าบทที่ 1-3 เนี่ยมันจะคุยในเรื่องของตัว Project Life Cycle ที่อาจารย์อธิบายในคลิปก่อนๆนะครับไปหาดูได้ก็เป็น Project Integration Management ก็คือการรวมทุกอย่างนะครับเห็นไหมมันจะมีทั้งหมดในตัว Knowledge Integration Management เนี่ยมันจะประกอบไปด้วย7 Process ย่อยตั้งแต่ Develop Project Charter Develop Project Management Plan Direct and Manage Project Work Manage Project Knowledge Monitoring Control Project Work Perform Integration Change Control นะครับแล้วก็ Coach Project หรือไม่ก็ Coach Phase ในแต่ละ knowledge จะมี process ย่อยอยู่ใน5 process group นะสำหรับตัวแรกนะอันนี้เขาเรียก integration เราก็ต้องเรียนรู้เรื่องอะไร scope management อันนี้ก็จะมีเฉพาะแค่ planning process group กับตัว monitoring and control process group เท่านั้นนะครับก็จะมีอยู่6 process ย่อยอันนี้ก็คือ key ของมันเลยดูต่อไปนะครับ project schedule management เนี่ยเขาจะมีแค่2เหมือนกันนะครับตั้งแต่ plan จนถึงตัว develop schedule แล้วก็ control and schedule ใน monitoring and control process group นะครับมันก็จะมีแค่นี้แล้วอาจารย์ก็จะอธิบายในแต่ละหัวข้อตัวนี้จะละเอียดมากใครฟังคลิปอาจารย์จบเนี่ยถือว่าไป manage ได้และเข้าใจเรื่อง scope schedule หรือ time นั่นแหละแล้วก็ cost ก็จะมีทั้งหมด4 process ย่อยในเรื่องของ quality มี3 process ย่อยอันนี้ก็จะมีในเรื่องของ planning ด้วยใน executing แล้วก็ monitor and controlling นะครับในเรื่องของตัว resource management จำ static house ได้เนาะเห็นไหมก็จะคุยเรื่องresource ทำยังไงก็มีชื่อ process ย่อยต่างๆแม้กระทั่ง project communication ต้องมีการวางแผน communication แล้วก็ manage ตามแผนแล้วก็เรา monitor การสื่อสารด้วยแล้วตัวบทที่11ก็คือ manage list นะครับ list ก็จะมีทั้งหมด7 process นะครับซึ่งถือว่าเยอะมากนะฮะ list มีตั้ง7 process ย่อยก็จะมี process ย่อยเท่ากับ integration นะครับแต่ integration เนี่ยเขาจะมีทุก process groupแต่ risk มี 7 ก็จริงแต่มีแค่3 process group เขาดูให้ดีนะเราต้องเก่งเรื่อง procurement management เห็นไหมต้อง plan procurement conduct แล้วก็ control แล้วก็ต้องเก่งเรื่อง stakeholder นะผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเห็นไหมครับมันก็จะมีทั้งหมด4 process group ก็มีตัวเดียวก็คือว่ามีตัว integration เท่านั้นที่มีทั้ง5 process group อันนี้ก็จะดูภาพรวมนะครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่า49 process ซึ่งอาจารย์ก็จะอธิบายในแต่ละตัวให้เข้าใจนะครับพยายามที่จะใช้ experience องค์ความรู้ต่างๆเพื่อที่จะลิงก์ให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจนะครับก็สไลด์ที่แล้วนะครับเราก็เรียนรู้ในเรื่องขององค์รวมเลยนะครับหรือว่า backbone นะฮะกระดูกสันหลังของการทำ process ทั้งหมด project management process เรามาดูซิว่าในความหมายของในแต่ละ project management process group เนี่ยมันคืออะไรอย่างแรกนะครับเขาเรียกว่า initiating process group จุดประสงค์ของ process เนี้ยมันคือการ define ก็คือการกำหนดว่ามันมีโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะครับหรือแม้กระทั่งมันมีเฟสใหม่ขึ้นมาจากโปรเจกต์เดิมก็ได้เพื่อที่จะมอบอำนาจให้เริ่ม start project หรือไม่ก็เฟสอันนี้ก็เหมือนจะ assign PM ให้มีอำนาจในการใช้ resource นั่นเองมันก็จะมีอยู่2 process นะครับก็จะเป็น develop project charter กับ identify stakeholder นะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันอันที่2นะครับ process group ที่2เรียกว่า planning process group ตัว process group ตัวนี้มันก็คือการที่ว่าเราจะเริ่มทำ scope ในโครงการให้ละเอียดมากขึ้นเห็นไหมฮะเราก็พยายามที่ refine objective คือเราทำแบบให้ clear objective ให้ชัดเจนแล้วก็เราดูซิว่าเราจะมี action อะไรบ้างที่ต้องการเพื่อที่จะให้บรรลุวัตถุประสงค์ของ
โครงการให้ได้นะครับนี่คือการวางแผนให้ได้ตามที่เราต้องการนะฮะเมื่อ start project ส่วน executing เนี่ยง่ายๆก็คือว่าพอเราวางแผนเสร็จนะฮะใน planning group เราก็ทำตามแผนเขาเรียกว่า executing process group นั่นเองเป็น process ที่ใช้ในการทำงาน perform งานให้เสร็จตามที่เรากำหนดไว้ใน project management plan คือแผนรวมทั้งหมดเพื่อที่จะให้เพียงพอกับความพอใจของตัวความต้องการของ project เราเรียกว่า project requirement นั่นเองพอเราทำ executing process group คือเราได้งานออกมาแล้วนะครับสิ่งหนึ่งคือเราก็ต้องดูซิว่ามันได้ตามแผนที่เราต้องการวางไว้ไหมนะครับเขาเรียกว่า monitoring and control process group ซึ่งเป็น process ที่ต้องการ track คือติดตามทบทวนรีวิวแล้วก็พยายามที่จะทำให้เป็นบ่อยๆก็คือดูซิว่า progress ในแต่ละ week เป็นยังไงบ้างหรือว่าในแต่ละวันในโครงการเป็นยังไงบ้างเราจะได้ระบุได้ว่า area ไหนที่มันมีการเปลี่ยนแปลงจากแผนเพราะบางทีมันอาจจะดีเลย์เฮ้ยเราก็ต้องมีการเช้งใช่ไหมฮะแผนต้องการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะให้ตอบโจทย์ให้มากที่สุดนะครับแล้วก็จะต้องมีเช้ง request require change เพื่อที่จะ support ในการวางแผนอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำคัญนะครับ monitoring and control เนี่ยส่วนใหญ่เราวางแผนเราทำงานตามแผน executing แล้วเราก็ต้อง monitoring นะฮะแล้วก็ control ให้ได้ตามแผนนะครับ monitor คือดูเฉยๆแต่ control เนี่ยต้องให้ได้ตามที่กำหนดไว้นะครับมันก็จะมีคำพูดคำว่า scope baseline cost baseline schedule baseline หรือแม้กระทั่ง quality baseline ก็เหมือนกันเนี่ยเราต้อง control ให้หมดพอเราทำทุกอย่างเนี่ยเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบเนี่ยมันก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเรียกว่า closing process group นะครับจุดประสงค์เพื่อที่ถ้าเราส่งมอบให้ลูกค้าตามความพอใจตาม quality ตาม scope ตาม cost ทุกอย่างมันก็ต้องมีการเซ็นเห็นไหมครับ formally complete มีการเซ็นแล้วก็ปิดโปรเจกต์หรือแม้กระทั่งถ้าเราเสร็จตรงเฟสนี้เราก็ปิดเฟสหรือแม้กระทั่งจบทั้งหมดเนี่ยเราก็จะต้องปิด contract นะครับเราก็รู้ความหมายทั้งหมดแล้วครับสำหรับตัว Project Management Process Group เรามาดูตัว Project Management Knowledge Area กันดีกว่าดังที่อธิบายในสไลด์ที่ผ่านมานะครับเราก็จะมีตัวคอลัมน์ด้านซ้ายก็จะเป็น Knowledge Area Column โดยที่ตัวองค์ความรู้แรกนะฮะ Knowledge แรกเขาเรียกว่า Project Integration Management นะครับก็จะรวมถึงเป็น Process เป็นกิจกรรมนะครับ Identify ก็คือระบุได้ว่ามันมี Process อะไรบ้างมีการ Define คือกำหนดแล้วก็ Combine ให้เป็นตัวเดียวกันแล้วก็จะมีการ coordinate หลากหลาย process นะฮะใน project management activity ต่างๆนะครับใน project management process group ถ้าคุณดู integration เนี่ยถ้าดูจากขวามือเนี่ยมันก็คือมีทั้งหมด7 process ย่อยซึ่งไอตัว process ย่อยพวกนี้นะครับมันก็จะต้อง integrate จากล่างขึ้นข้างบนนี่ก็คือถือว่ามันเป็น key อย่างหนึ่ง key role สำหรับตัว PM เลยนะครับถัดไปก็คือ project scope management นะครับก็ถัดไปเราก็รู้อยู่แล้ว scope นะครับก็จะเป็น process ที่ต้องการที่ให้แน่ใจได้ว่า project เนี่ยอะไรที่รวมอยู่ในโปรเจกต์ทั้งหมดเนี่ย require นะฮะ all the work require นะครับแล้วอะไรบ้างที่งานจะต้องการจริงๆนะครับเพื่อที่จะ complete ให้โปรเจกต์เนี่ย success นะครับอันนี้ก็จะเป็น project scope management ถัดไปก็จะเป็น project schedule management นะฮะองค์ความรู้ในเรื่องของเวลาก็คือเป็น process ในการที่จัดการให้ได้เสร็จทันเวลาในโปรเจกต์แล้วก็จะเป็นตัว project cost management ฮะ knowledge cost management เนี่ยมันก็จะเป็น process ในการวางแผนการ estimate ทำ budgeting หรือไม่ก็มีเงินทุนหาเงิน finance มาจากไหน funding แล้วก็ manage control cost ให้เสร็จในตามที่เขาได้ approve budget ไปแล้วอันนี้ก็จะเป็น4องค์ความรู้เห็นไหมครับ scope time cost ถัดไปคือเรื่องของ quality ก็ project quality management เป็น process ในการที่เราดูซิว่าในองค์กรเราเนี่ยมีนโยบายทางด้านคุณภาพยังไงบ้างเราก็ต้องมีการวางแผนให้ follow policy manage และก็ control project และก็ product ให้ได้ตาม quality requirement ต่างๆเพื่อที่จะให้สมกับลูกค้าคาดหวังไว้ถัดไปก็จะเป็นองค์ความรู้เรื่อง project resource management นะครับ resource เนี่ยเราส่วนใหญ่จะหมายถึง people และส่วนใหญ่แต่จริงๆแล้ว resource เนี่ยหมายถึงคนอาจจะเป็น material แล้วก็เป็น equipment เพื่อที่จะทำให้งานสำเร็จเป็น process ต้องวิเคราะห์เราก็ต้องเอา resource มาอย่าง material เราต้องซื้อใช่ไหมเราก็ต้องจ้าง subcontractor vendor ต่างๆนะครับเพื่อที่จะ manage resource ได้เราต้องการนะครับเพื่อให้ project success แล้วก็ complete อย่างที่เราต้องการนะครับสุดท้ายนะครับสำหรับหน้านี้นะครับก็คือ Project Communication Management คือการสื่อสารถือว่าสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าเป็น process ที่ต้องให้แน่ใจได้ว่าเราส่งการสื่อสารเอกสารต่างๆทันเวลาและก็เหมาะสมตามที่เราเคยวางแผนไว้หรือบางครั้งเนี่ยเราจะต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลการ create อะไรใหม่ๆสมมุติเรา create เสร็จนะครับเขาเรียกว่า Project Artifact เนี่ยที่เราประดิษฐ์ขึ้นเนี่ยเราก็กระจายออกไปเพื่อให้คนเหล่านั้นได้รับทราบแล้วก็บางครั้งเราก็ต้องมีการเก็บข้อมูลในอดีตแล้วก็บางทีสามารถที่จะกู้คืนข้อมูลได้นะครับมีการควบคุมมีการมอนิเตอร์การดูแลนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็จะต้องมีการจัดการข้อมูลในโครงการนะอย่างเต็มท่วงทีเลยนะครับเพราะว่าถือว่าสำคัญมากนะครับดังนั้นการสื่อสารถือว่าเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้นะครับ
ถัดไปก็จะเป็นตัว project risk management นะครับก็คือความเสี่ยงนั่นเองนะครับ process ที่เราจะทำ conduct risk management น่ะทำยังไงบ้างเราต้องมีการวางแผนเวลาเราจะวางแผนเรื่องความเสี่ยงเนี่ยเราต้องมีการ identify risk ต้องระบุให้ได้ก่อนว่าความเสี่ยงคืออะไรบ้างแล้วเอามาวิเคราะห์ในเชิง qualitative quantitative นะครับพอเราได้รู้แล้วว่าลิสต์ตัวไหนที่ควรจะจัดการเร็วที่สุดนะเราก็จะมี response planning วางแผนในการ response สำหรับความเสี่ยงนั้นๆเมื่อพอเราวิเคราะห์เสร็จเราก็จะต้องมีการวางแผน response planning เราก็อาจจะระบุในแผนว่ามันมี trigger หรือว่าตัวอะไรที่บ่งบอกว่าความเสี่ยงจะเกิดขึ้นแล้วถ้ามันเกิดขึ้นเราก็จะต้องทำการ response implementation คือการ implement อย่างที่เราวางแผนไว้แล้วเวลาเรา execute งานไปเรื่อยๆความเสี่ยงมันก็จะมาใหม่เรื่อยๆนะครับมันก็จะต้องมีการ monitor list อาจจะมีความเสี่ยงใหม่แล้วก็ดูความเสี่ยงที่เราระบุไว้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็น process ของการทำ project risk management อีก2 knowledge ที่สำคัญนะครับ PM ก็ต้องเข้าใจเรื่อง procurement management นะครับเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างนะครับเป็น process ที่จำเป็นบางครั้งเราต้องการซื้อหรือได้มาซึ่ง product หรือ service เนี่ยนะครับจากข้างนอกไม่ใช่ project team ภายในเพราะว่าเราไม่มีความสามารถในการทำอย่างนั้นนะฮะเราก็ต้อง acquire ก็อยู่ใน process ของ procurement management สุดท้ายก็จะเป็น project stakeholder management นะครับหรือว่าเราจะจัดการดูแลยังไงให้ stakeholder หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลักษณะของ people คนต่างๆเป็นกลุ่มหรือเป็นองค์กรนะครับซึ่งเขาอาจจะสามารถมีผลกระทบกับโปรเจกต์เราได้ดังนั้นเราต้องมีการวิเคราะห์ว่าความคาดหวังของ stakeholder เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วถ้าสมมุติไม่ได้ตามคาดหวังเนี่ย impact ของโครงการเนี่ยมันจะเป็นยังไงเราต้องพิจารณากลยุทธ์ที่เหมาะสมในการ manage stakeholder เหล่านั้นนะครับเพื่อที่จะให้เขาสามารถที่จะมีส่วนร่วมในโครงการอย่างมีประสิทธิภาพในบางทีเขาก็ต้องเป็นกลุ่มคนที่ใช้ในการตัดสินใจแล้วก็ในการ execute งานนะครับอันนี้ก็คือถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอันนี้ก็จะเป็น knowledge ทั้งหมดนะครับเราอธิบายไปหมดแล้วนะครับว่า process group เป็นยังไงบ้างมี5 process group มี10 knowledge ย่อยนะครับแล้วก็จะมี49 process นะครับเรามาดูหัวข้อที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับในการบริหารจัดการโครงการนะครับเขาเรียกว่า project management data and information นะครับเราก็จะต้องมีข้อมูลต่างๆนะฮะข้อมูลดิบนะฮะแล้วก็เอาข้อมูลดิบเนี่ยจัดการมาทำเป็นสรุปเพื่อที่จะทำเป็นข้อมูล present ถัดไปโดยตัวอย่างของ project management data and information นะครับมันถ้าเราดูจากรูปซ้ายมือเราจะเห็นว่าเวลาเราจะทำงานเนี่ยเรามักจะเริ่มต้นด้วย project management plan and project document ถูกไหมครับเนี่ยเราก็คือเรามีแผนแล้วเพราะแผนเนี่ยมันจะเป็นตัวใช้ในการ executing process ก็คือจะใช้ข้อมูลในการ execute ก็คือการดำเนินการโครงการนะครับ output ของตัว executing process เนี่ยสิ่งที่ได้มาเขาเรียกว่า work performance data ซึ่งตัว work performance data เนี่ยจริงๆแล้วเขาเรียกว่าข้อมูลดิบนะครับจากการวัดก็สามารถที่จะใช้ในการ identify ระหว่างที่คุณกำลังทำงานอยู่ตัวอย่างของตัว work performance data นะครับมันก็คือเป็น report เปอร์เซ็นต์ของงานเนี่ยมันเสร็จไปเท่าไหร่แล้วนะครับทางกายภาพก็คือทางกายภาพจริงๆนะเห็นหน้างานจริงคุณภาพแล้วก็ performance ที่วัดได้เป็นยังไงบ้าง start คือเริ่มหรือยังแล้ววันที่จบเนี่ยใน schedule activity ไปถึงไหนแล้วก็จำนวนของ change request ที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะไหมจำนวนของ defect มีการเสียแล้วก็เงินที่จ่ายจริงเป็นยังไงบ้างจำนวนของ duration ที่ทำไปแล้วซึ่งตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นข้อมูลของ project data ที่จะใช้ในการ record ใน project management information system หรือ PMIS แล้วก็เป็น project document นั่นเองถัดไปนะครับเมื่อเราได้ work performance data จากการ executing process สิ่งหนึ่งก็คือจะเป็นตัว input ใน control process นะครับในการควบคุมต่างๆสิ่งที่ได้มาเขาเรียกว่า work performance information นะครับก็คือเอาข้อมูลดิบเนี่ยมาทำการ analyze นั่นเองเราจะได้ work performance information จากการ collect จากหลายๆ process control หลายๆตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นการ control scope control schedule control cost control quality control list อะไรต่างๆเนี่ยจนถึง monitor ต่างๆนะฮะอยู่ใน control and monitoring control group เนี่ยเอาข้อมูลดิบพวกนี้จาก data เนี่ยเอามาวิเคราะห์เป็นบริบทก็รวบรวมข้อมูลต่างๆความสัมพันธ์ในแต่ละ area เนี่ยตัวอย่างของ work performance information เนี่ยมันก็คือ performance information เกี่ยวข้อง status ของ deliverable งานที่ส่งมอบของลูกค้าไปถึงไหนแล้วก็ status ในการที่เรา execute งานหรือ implement ว่า change request ที่ระบุมาเนี่ยมันไปถึง status ไหนว่าตอนนี้ approve กี่รายการนะฮะเป็น status นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูล information เป็นลักษณะของการ forecast ว่าโปรเจกต์เนี่ยจะเสร็จได้เมื่อไหร่เกิดจากการที่เรา
เอาการคอนโทรลเรื่อง schedule เนี่ยแล้วเราก็มีการ forecast ไปได้ก็คือหลักๆของ information คือได้ข้อมูลจาก data นั่นเองนะครับสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีคำหนึ่งเขาเรียกว่า project management report หรือว่า work performance report ถ้าดูจากตรงนี้เราจะได้ information ที่เป็น output จาก controlling process มันก็จะเป็นตัว input สำหรับในการ control ทั่วไปจริงๆแล้วก็คือว่ามันจะเป็นลักษณะของเอาข้อมูลที่ output มาจาก control process group แล้วเราก็เอา analyze เราก็จะทำมาการวิเคราะห์และทำการแสดงเป็น present ว่า performance information ที่ได้มาเนี่ยรวมกันทุกอย่างเนี่ยนะครับมีแนวโน้มว่าเป็นยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นลักษณะของโปรเจกต์เป็น weekly progress ในเรื่องของเวลาตอนนี้ ahead on schedule หรือ delay cost ที่ใช้เกินหรือเปล่า quality เป็นยังไงความเสี่ยงเป็นยังไงแล้วรวมออกมาเป็นเหมือนคล้ายๆ dashboard นั่นเองนะครับโดย work performance report เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นลักษณะของภาพรวมนะครับก็จะแสดงออกมาเป็น dashboard เพื่อที่จะ generate ในการตัดสินใจบางครั้งเนี่ยเฮ้ยเราเห็นแล้วมันอาจจะต้องมีการ raise ปัญหาเกิดขึ้นหรือ raise issue แล้วจะต้องมี action ที่จำเป็นตัวอย่างของตัว work performance report เนี่ย status โดยรวม report โดยรวมเป็นลักษณะของ memo แล้วก็การพิจารณาว่าจะต้องทำไงต่อไปนะครับแล้วก็จะเป็นข้อมูลต่างๆแม้กระทั่งเป็นโน้ตเป็นลักษณะของ electronic file เป็น dashboard แล้วก็วิธีการที่ recommend ต้องทำต่อไปหรือว่ามีการอัปเดตต่อไปนะครับถ้าดูจากภาพรวมเห็นไหมครับเราจะได้ work performance report ไอตัว report เราก็จะต้องเหมือนคล้ายๆว่าถ้ามันมี raise ปัญหาเกิดขึ้นเราก็อาจจะต้องมีการ raise change ขึ้นมาก็เข้าไปที่ project change control ถูกไหมครับถ้าบอร์ดเขา approve ก็จะได้ approve change request แล้วไอตัว approve change request มัน relate หรือมันลิงก์กับใครบ้างมันก็จะต้องมีการอัปเดต project management plan ใหม่หรือไม่ก็ project document update ก็ได้แล้วตัว work performance report เนี่ยมันก็จะต้องมีการสื่อสารนะฮะเขาเรียกว่า project communication ไอ report โดยรวมของ status เนี่ยของโครงการเนี่ยก็จะส่งให้ team member ว่าใครที่เกี่ยวข้องส่งให้ทุกๆคนนะฮะจะได้รู้ว่า status ของ project เป็นยังไงแล้วก็อาจจะส่งให้ project stakeholder ที่จำเป็นอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเรื่องข้อมูลนะครับ work performance data work performance information แล้วก็ report นะครับสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับในการทำโปรเจกต์เนี่ยมันจะมีคำหนึ่งเขาเรียกว่า tailoring เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย project manager จะต้อง apply project management methodology นะครับก็คือเราจะรู้ว่าเฮ้ยเราจะจัดการโครงการเนี่ยเราต้องใช้ methodology อะไรบ้างในสำหรับงานของเขาซึ่งจากที่อาจารย์อธิบายไว้นะครับมันมีทั้งหมดนะ5 process group 10 knowledge แล้วก็จะมี 49 process ย่อยซึ่งมันเยอะมากซึ่งไอตัว methodology เนี่ยมันก็คือเป็นระบบของที่เขาทำการ practice เทคนิคนะครับวิธีการทำงาน procedure แล้วก็กฎต่างๆนะครับสำหรับการทำงานในแต่ละแผนกซึ่งคำนิยามเนี่ยเพื่อที่จะให้เคลียร์สำหรับไกด์ของมันเองเนี่ยดังนั้นเนี่ยวิธีการที่จะจัดการ project management เนี่ยหรือการจัดการโครงการเราก็จะต้องดูซิว่าไอสิ่งที่เราเรียนรู้มาเนี่ย49 process เนี่ยเราอาจจะต้อง develop ขึ้นมาเอง develop by expert ในองค์กรเห็นไหมก็คือเลือกสรร tailoring ให้เหมาะกับโครงการบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะซื้อเห็นไหมจาก vendor ก็คือเอา project management methodology เนี่ยให้ consult เขามาช่วยทำหรือว่าเราจะเอามาจากสมาคมที่เป็นมืออาชีพในการจัดการเรื่องโครงการนะครับหรือไม่ก็จากตัวแทนของ government ก็ได้นะฮะเห็นไหม project management methodology เลือกมาได้แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าการ tailoring เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นในแต่ละโปรเจกต์เพราะว่าโปรเจกต์เนี่ยมันมีความที่เป็น unique ไม่เหมือนใครดังนั้นเนี่ยไอตัว49 process เนี่ยไม่จำเป็นต้องทุก process หรือ tool และเทคนิค input output จะต้องใช้ที่เราเรียนรู้จาก PM บอกไม่ได้ต้องการทุกๆโปรเจกต์หน้าที่ของ PM นะครับต้อง address ต้องรู้ได้ว่าตัวไหนมันมีข้อจำกัดในเรื่องของ scope time cost resource quality และ risk เนี่ยเราก็เอามา merge กันดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจข้อจำกัดว่ามันแตกต่างกันในแต่ละโปรเจกต์นั้น project manager ต้อง tailoring นะครับก็คือเลือกออกมาหรือตัดเย็บให้มันเหมาะสมกับการ manage ทั้ง3 constraint scope time cost โดยอาจจะ constraint ในเรื่องของ based on สิ่งแวดล้อมภายในโครงการหรือ project environment culture ขององค์กรความต้องการของ stakeholder แล้วก็ตัวแปรอื่นๆนะครับดังนั้น tailoring ก็คือการตัดเย็บเลือกสรรมานะให้เหมาะกับตัวเองให้เหมาะกับโปรเจกต์ในแต่ละโครงการนั่นเองนะครับหัวข้อถัดไปนะครับเราจะเรียนรู้เรื่องตัว Project Management Business Document นะครับก็คือจะเป็นเอกสารทางด้านธุรกิจก่อนที่จะเกิดโปรเจกต์เราเรียนรู้แล้วนะครับว่าไอ้ตัวโปรเจกต์มันเป็นยังไงมีกี่ process ดังนั้นเราก็จะต้องรู้ว่าเอกสารที่สำคัญทางด้านธุรกิจมันคืออะไรบ้างนะครับ Business Document Project Manager เนี่ยต้องการให้แน่ใจได้ว่าเนี่ยเวลาเราจะ manage โครงการเนี่ยเราจะใช้ approach ไหนเราต้อง capture ได้ว่าเอกสารทางธุรกิจมันคืออะไรบ้างนะครับโดยทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีอยู่2แบบสำหรับ Project Business Document
document นะครับก็คือตัวแรกเขาเรียกว่า project business case นะฮะว่าไอ้โปรเจกต์นี้มันเกิดจากในกรณีไหนบ้างโดยตัว business case เนี่ยเป็นเอกสารทางด้านการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ feasibility study นะครับใช้จัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะรู้ว่าเฮ้ยเราตรวจสอบว่า benefit หรือคุณประโยชน์เนี่ยถ้าเราเลือกว่ามันเพียงพอไหมเราขาด definition หรือคำนิยามเนี่ยตรงไหนบ้างนะฮะเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างเพื่อใช้นี่จะเป็นพื้นฐานในการที่จะ authorization คือมีอำนาจในการที่เราจะต้องในการ manage จัดการ project activity อะไรบ้างถัดไปนะครับก็คือดูว่ามันเป็นไปได้ไหมอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า project benefit management plan นะครับเป็นเอกสารอธิบายนะครับว่าในการ define หรือคำนิยาม process เนี่ยในการสร้างในการที่จะทำให้มันมี value มากที่สุดก็เรียก maximize แล้วก็พยายามที่จะให้มันคงสามารถยืนยงต่อไปได้ก็คือจะเป็นคุณประโยชน์ของโปรเจกต์เนี่ยเพราะอะไรยังไงแล้วก็ต้องมี target ให้ชัดเจนโดย project sponsor เนี่ยเขาจะมีหน้าที่ในการรับผิดชอบในการพัฒนาหรือ develop หรือว่ายังคง maintain รักษาว่าให้มันตอบโจทย์ทางธุรกิจเป็นเอกสารนะ business case project manager นะครับมีหน้าที่รับผิดชอบในการที่ว่าจะเอา recommendation แนวทางไหนนะครับในการกำกับดูแลเพื่อที่จะให้ project business case หรือธุรกิจต่างๆที่มันเกิดขึ้นสำหรับโปรเจกต์เนี่ยนะครับเราจะวางแผนในการให้ตอบโจทย์ business case ยังไง project management plan เราจะ create charter นะครับเราก็จะต้องมี high scope อะไรบ้างแล้วนอกจากนั้นต้องมีแผนว่าไอการที่เราทำโปรเจกต์ตัวนี้นะมันจะมี benefit หรือประโยชน์ target เมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับแล้วก็ต้องมีแผนในการวัดความสำเร็จด้วยให้สอดคล้องกับตัววัตถุประสงค์แล้วก็เป้าหมายของโครงการนะฮะหรือองค์กรด้วยนะครับนี่ก็คือ business case เรามาดูนะครับตัวนี้ก็จาก PMBOK 6 Edition นะครับเราจะดูซิว่าความสัมพันธ์ระหว่างความต้องการหรือ need assessment ในการประเมินในการประมาณนะครับว่ามันมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับทางธุรกิจหรือ critical business ในเรื่องของเอกสารอะไรบ้างนะครับจากที่เราเรียนมานะครับ project life cycle มันก็อาจจะมีตรงนี้เขาเรียกว่า4 phase ตรงนี้ก็จะเป็นเฟสเกตต่างๆในการ decision ว่าจะไปต่อหรือเปล่านะครับเรียกว่าเฟสเกตและทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาเรียกว่า timeline ถ้าดูจากคอลัมน์แรกเนี่ยเขาเรียกว่า pre project work จริงๆแล้วมันก็เหมือนคล้ายๆเรื่องของ business development การหางานนั่นแหละหรือว่าบางทีในองค์กรต้องการที่จะสร้างโปรเจกต์อะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องมีการประเมินแค่นิดความต้องการประเมินซิว่าเป็นยังไงบ้างเราก็ต้องทำการใส่ว่าเฮ้ยมันเป็นเกี่ยวข้องกับธุรกิจอะไรบ้างนะครับมันตอบโจทย์ทางองค์กรยังไงบ้างเขาเรียก business case แล้วเราดูซิว่าแผนในการที่ว่าถ้าเราทำขึ้นมาเนี่ยเราสร้างโปรเจกต์ในตอบโจทย์ธุรกิจ business case เนี่ยแล้วแผนเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างจะได้ benefit เมื่อไหร่ยังไงก็ตามเมื่อตัวเนี้ยเขาเรียกว่า feed และมันคือเอกสารที่มันสามารถทำงานได้เนี่ยแล้วเขาอาจจะต้องมีการจัดจ้างจัดจ้าง supplier provider หรือว่า main contractor อะไรต่างๆมันก็คือจะ start ในเรื่องของ send contract ให้เขาแล้วไอ้ project life cycle เนี่ยเหมือนคล้ายๆว่าโปรเจกต์มันเกิดแล้วมัน feed แล้วเราก็ต้องเริ่มสร้าง project charter ก็คือเริ่ม starting project ก็คือมอบอำนาจให้ PM ในการ manage โครงการเราทำการทำแผนขึ้นมาแล้วเราก็พยายาม execute งานหรือ carry งานให้ได้ตามแผนแล้วก็ปิดโปรเจกต์ดังนั้นตัว business case มันจะเกิดก่อนที่โปรเจกต์สร้างขึ้นนะครับก็เหมือนว่าถ้าโปรเจกต์มันไม่ feed ก็คือมันไม่เหมาะสมมันก็จะไม่เกิดโปรเจกต์ขึ้นมันก็เป็นแค่รีพอร์ตอย่างหนึ่งเท่านั้นเองเรามาดูลึกๆเลยดีกว่านะครับไอ้ที่อธิบายไปเบื้องต้นนะครับ business case ก็เป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาความเป็นไปได้แล้วตรวจสอบว่าเราขาดในองค์ประกอบไหนบ้างนะครับในการทำโปรเจกต์อาจจะมีคำนิยามไม่เพียงพอไม่เหมาะสมดังนั้นไม่ควรจะไปต่อแต่ถ้าไปต่อก็จะเป็นพื้นฐานในการที่ว่าเราจะสามารถaward โปรเจกต์ทำโปรเจกต์ถัดไปอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ project business management plan นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับที่จะมันมีหลากหลายนะครับในตัวเอกสารมันมีอะไรบ้างหนึ่งมันก็อาจจะเป็น target benefit ที่ได้หรือประโยชน์ที่ได้จากการทำโปรเจกต์ตรงนี้มันคืออะไรบ้างนะครับมันก็ต้องมีเป้าหมายว่าเฮ้ยมันอาจจะได้เป็นลักษณะของจับต้องได้เรียก tangible หรือว่าจับต้องไม่ได้นะฮะแต่มันอาจจะได้เป็นเรื่องของ loyalty หรือว่าเรื่อง CSR ภาพลักษณ์องค์กรก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการต้องใช้เงินมันอาจจะได้ return มาจาก financial value ก็คือได้เงินออกมานะฮะ return on invest นะครับก็แสดงเป็น net present value อะไรเงี้ยก็ตาม economic ไปนะครับเรื่องเศรษฐศาสตร์ไปนะครับในองค์ประกอบของ project management benefit management plan ก็อาจจะมีกลยุทธ์สอดคล้องหรือเปล่าว่าไอการที่เราทำโปรเจกต์เนี่ยนะครับแล้วมันจะสอดคล้องกับทางกลยุทธ์ทางธุรกิจขององค์กรหรือเปล่าก็ต้องดูนะครับต้องอธิบายไว้ time frame ว่าเราจะได้ผลประโยชน์จากการทำโปรเจกต์เนี่ยเมื่อไหร่นะครับเฟสไหนเป็น short term long
term หรือว่าเป็นแบบอย่างต่อเนื่องแบบ ongoing นะเขาต้องระบุไว้แล้วต้องระบุด้วยว่าใครเป็นคนที่ได้ประโยชน์นั้นไปเขาเรียกว่า benefit owner อาจจะเป็นลักษณะของบุคคลที่รับผิดชอบในการตรวจสอบในการเรคคอร์ดในการรีพอร์ตว่ามันจะเกิดขึ้นตลอดโครงการใน time frame ที่เราจัดตั้งตามแผนหรือเปล่าแล้วตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือการที่จะต้องมีเมทริกก็คือเป็นตัวชี้วัดนะฮะเราจะวัดยังไงและจะโชว์ได้ว่าไอสิ่งที่เราทำไปตามธุรกิจbenefit realization เนี่ยมันเกิดประโยชน์จริงๆเป็นการจากการวัดผลโดยตรงหรือไม่วัดจากแบบผลประกอบการนะครับเป็นลงทุนแล้วได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับหรือแม้กระทั่ง indirect measurement ก็คือวัดค่าความพอใจ CSR project ก็ได้นอกจากนั้นใน project benefit management plan จะต้องมี assumption สมมุติฐานนะครับก็บางครั้งเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ทั้งหมดหรอกในเรื่องของ project เราก็ต้องมี assumption นะครับซึ่งถือว่าไอตัวสมมุติฐานหรือ assumption เนี่ยก็ถือว่าเป็น factor เนี่ยที่คาดหวังว่ามันอาจจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ต้องมีหลักฐานอะไรบ้างสุดท้ายเนี่ยตัว project benefit management plan ก็ต้องบ่งบอกถึงความเสี่ยงที่มันอาจจะทำให้ตัว benefit เนี่ยมันลดลงก็ต้องระบุไว้อาจจะต้องเป็น risk management อะไรก็ว่ากันไปนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือเขาเรียกว่า project charter และ project management plan นะครับถ้าเราย้อนไปดูในฉากตัวนี้เห็นไหมครับตัวเนี้ยเนี่ยเราอธิบายไปแล้ว business case คืออะไร business management plan คืออะไรตอนนี้เราก็จะมาดูว่าไอ้ project management plan เนี่ยมันเกิดในช่วง planning คืออะไรนะครับอันนี้ก็จะอธิบายไปนะครับโดยตัว Project Charter มันก็คือเอกสารที่ถูก issue โดย Project Sponsor ให้เป็นทางการเพื่อมอบอำนาจให้เขาเนี่ยให้ Project Manager เนี่ยสามารถใช้ Resource คนสามารถใช้ Infrastructure ในบริษัทได้นะครับเพื่อที่จะเป็นกิจกรรมในโครงการเพื่อให้สำเร็จผลนะครับเขาจะระบุใน Charter ส่วน Project Management Plan เนี่ยก็จะถูก define เป็นเอกสารที่อธิบายว่าเราจะ execute งานเนี่ยโปรเจกต์ตัวนี้ทำยังไงมีการ monitor ยังไง control ยังไงเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของซีรีส์ที่เกิดขึ้นเห็นไหมฮะ Need Assessment Business Case Business Benefit Management Plan เนี่ย Project Charter Project Management Plan นะครับอันนี้ก็จะเป็นเอกสารที่ค่อนข้างสำคัญอย่างมากเลยนะครับถัดไปนะหัวข้อถัดไปสิ่งหนึ่งเวลาเราจะทำโปรเจกต์เนี่ยเราก็จะต้องมีการวัดผลความสำเร็จดังนั้นเราจะต้องมี3คำถามในการที่จะวัดผลว่าโปรเจกต์ Success ขนาดไหนคำถามแรกนะครับหน้าตาของความสำเร็จของโปรเจกต์เป็นยังไงอาจจะต้องชี้ชัดว่าเราจะต้องได้แบบผลิตน้ำมันได้ผลิตรองเท้าได้โปรดักต์เท่านี้นะครับหรือว่าซอฟต์แวร์เนี่ยไม่มีบั๊กลูกค้าพอใจแล้วเราจะวัดความสำเร็จยังไงตามแผนตามสโคปลูกค้าพอใจหรือไม่ก็ตามบัดเจ็ตหรือตามคุณภาพเนี่ยวัดได้เราก็จะวัดกันไปแล้วแฟกเตอร์อะไรที่มีผลต่อความสำเร็จนะครับอาจจะเป็นลักษณะของตัวโควิด -19 เห็นไหมฮะสงครามยูเครนเนี่ยแฟกเตอร์ได้เลยหรือว่ารีซอสเนี่ยไม่มี capability นะครับไม่มีคุณสมบัติที่เพียงพอดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องพิจารณาด้วยแล้วจะหาวิธีการแก้ไขโดยทั่วไปนะการวัด Project Success นะครับมันก็อาจจะต้องมี criteria ที่จะต้องเพิ่มแล้วก็ลิงก์เข้าไปในกลยุทธ์ขององค์กรนะครับเพื่อที่จะ deliver หรือส่งมอบผลทางธุรกิจที่ดีขึ้นโดย Project Success เนี่ยอาจจะต้องมีแล้วก็ต้องมี complete ก็คือเสร็จสมบูรณ์ตามที่เราวางแผนใน benefit ว่าจะได้เมื่อไหร่ใน benefit management plan ที่อธิบายไว้นะครับก็คือหมายความว่า Project มันจะ success based on เงินนะครับ financial นะครับโดยวัดเป็นลักษณะของเอกสารตามbusiness case ว่าคือได้ NPV เท่าไหร่ได้ IRR เท่าไหร่ก็อาจจะวัดในรูปของ Net NPV เห็นไหมครับเท่าไหร่แล้วก็ Return on Invest ROI นะครับ NPV ยิ่งมากยิ่งดี ROI ยิ่งมากยิ่งดี IRR คือ Internal Rate of Return นะครับโดยให้ NPV เท่ากับ0เราก็จะดูว่า IRR เท่าไหร่ยิ่งมากยิ่งดีนะครับแล้วเราก็จะสามารถคืนทุนได้เมื่อไหร่เขาเรียก Payback Period ยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับแล้วก็ Benefit Costเรโชนะครับยิ่งมากก็ยิ่งดีนะครับอันนี้ก็จะเป็น3คำถามในการวัดความสำเร็จนะครับนอกจากนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องรวมถึงวัตถุประสงค์มันสำเร็จหรือเปล่านะครับเราก็ต้องมาเช็คดูว่ามันตอบโจทย์ทางธุรกิจนะครับไม่ใช่เกี่ยวข้องกับ non finance objective มันได้ไหมไอตัวทาง finance ก็คือได้การลงทุนแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่ดีส่วน non financial นี่ก็อาจจะเป็นลักษณะของproduct เยอะหรือไม่ก็ลูกค้าพอใจอะไรก็ว่านไปเป็นลักษณะของ CSR นะครับเป็นลักษณะของกลุ่มคนพอใจกับโครงการของเราเพิ่มงานอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็อาจจะสามารถที่จะเสร็จสมบูรณ์ในการที่เราจะเพิ่มให้องค์กรเราจากปัจจุบันเนี่ยแล้วก็ให้ไปในสิ่งที่เราต้องการออกแบบไว้ก็คือให้มันมีความล้ำหน้านะครับ current กับ design ก็คือ move ไปข้างหน้านั่นเองนะครับ
หรือไม่ก็ต้อง fulfill contact และ condition นะครับแล้วก็ตอบโจทย์องค์กรกลยุทธ์ขององค์กรและได้ goal ได้ objective ตามองค์กรลูกค้าพอใจแล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็ยอมรับ end user ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับเอาไปนำไปใช้โปรเจกต์ที่ deliver ไปแล้วก็เราก็อาจสามารถที่จะเรามี deliverable หลายๆตัวเนี่ยเอามารวมในองค์กรแล้วก็ทำให้ operating ในองค์กรเนี่ยมันดีขึ้นการส่งมอบ achieve ทุกคนเห็นด้วยกับเรื่องคุณภาพที่ส่งมอบไปนะครับหรือแม้กระทั่งได้ตามตัวการกำกับดูแล criteria ที่เรากำหนดไว้สุดท้ายนะครับทุกคนก็สามารถที่จะ achieve ตามที่เราได้ตกลงกันไว้ว่าเราจะวัดผลความสำเร็จเนี่ยยังไงตาม criteria นะครับตลอดโครงการนะครับที่ออกมา process ที่ออกมาอันนี้นะครับก็จะเป็นหัวข้อสุดท้ายนะครับสำหรับ Project Management Framework นะครับทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับที่เราจะเรียนกันไปในเรื่องของ process นะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะจะมีตัวแปรอะไรบ้างที่สำคัญในการ manage โครงการซึ่ง PM อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่าทำไมโปรเจกต์ถึง fail ดังนั้นเรารู้ตัวแปรตัวอื่นๆเพิ่มมากขึ้นก็จะทำให้เรา manage โครงการได้ดีขึ้นนะกำจัดความเสี่ยงได้ดีขึ้นนะครับส่งมอบตาม scope time cost และ quality นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ AP My Academy Pro ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ